ระราชบัญญัติการสาธารณสุข พ.ศ. 2535 และที่แก้ไขเพิ่มเติมเป็นเครื่องมือสำคัญขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเพื่อใช้ในการคุ้มครองสุขภาพประชาชนและอนามัยสิ่งแวดล้อมโดยพระราชบัญญัติการสาธารณสุขฉบับที่ 3 พ.ศ. 2560 กำหนดให้มีคณะกรรมการสาธารณสุขจังหวัดและคณะกรรมการสาธารณสุขกรุงเทพมหานครหรือที่เราเรียกกันสั้นๆว่าคสจ.และคสก.เพื่อช่วยขับเคลื่อนการบังคับใช้กฎหมายในระดับพื้นที่โดยเน้นการมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องรวมถึงเชื่อมการดำเนินงานระหว่างคณะกรรมการสาธารณสุขกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจึงถือเป็นโซ่ข้อกลางในการบูรณาการคุ้มครองสิทธิประชาชนด้านสุขภาพที่อาจได้รับผลกระทบจากการจัดการอนามัยสิ่งแวดล้อมในชุมชนที่ไม่ดีอย่างเพียงพอโดยองค์ประกอบของคณะกรรมการสาธารณสุขจังหวัดมีจำนวน 23 คนประกอบด้วยผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานผู้แทนจากหน่วยงานภาครัฐต่างๆที่เกี่ยวข้องในระดับจังหวัดเป็นกรรมการโดยมีนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเป็นกรรมการและเลขานุการและแต่งตั้งข้าราชการที่รับผิดชอบงานด้านกฎหมายและการอนามัยสิ่งแวดล้อมเป็นผู้ช่วยเลขานุการและกรณีที่จังหวัดใดมีอปท.รูปแบบพิเศษหรืออปท.อื่นที่มีกฎหมายจัดตั้งขึ้นให้ผู้ว่าราชการจังหวัดแต่งตั้งผู้บริหารอปท.นั้นเป็นกรรมการด้วยและคณะกรรมการสาธารณสุขกรุงเทพมหานครมีจำนวน 26 คนประกอบด้วยปลัดกรุงเทพมหานครเป็นประธานผู้แทนหน่วยงานภาครัฐต่างๆที่เกี่ยวข้องเป็นกรรมการโดยมีผู้อำนวยการสำนักอนามัยกรุงเทพมหานครเป็นกรรมการและเลขานุการและแต่งตั้งข้าราชการในสังกัดกรมอนามัยข้าราชการในสังกัดสำนักอนามัยกรุงเทพมหานครที่รับผิดชอบงานด้านกฎหมายหรือการอนามัยสิ่งแวดล้อมเป็นผู้ช่วยเลขานุการโดยคณะกรรมการทั้งสองจะมีอำนาจในการปฏิบัติตามพระราชบัญญัติฉบับนี้เช่นการดำเนินการตามนโยบายแผนงานและมาตรการเกี่ยวกับการสาธารณสุขให้ความเห็นและคำปรึกษาแก่ราชการส่วนท้องถิ่นในการออกข้อบัญญัติท้องถิ่นประสานงานสนับสนุนและพัฒนาศักยภาพในการดำเนินการของส่วนราชการและราชการส่วนท้องถิ่นที่เกี่ยวข้องในการปฏิบัติตามพระราชบัญญัตินี้โดยเน้นการมีส่วนร่วมของประชาชนด้วยและเพื่อก้าวสู่การเป็นสมาร์ทคสจ.และคสก.จากการถอดบทเรียนหรือจากประสบการณ์ที่ผ่านมาสามารถสรุปแนวทางการดำเนินงานพื้นฐานที่สำคัญได้ 4 ด้านดังนี้ 1. ต้องมีฐานข้อมูลสถานการณ์ด้านสาธารณสุขและอนามัยสิ่งแวดล้อมในพื้นที่และสถานการณ์การดำเนินงานของคสจ.และคสก.เพื่อเป็นข้อมูลนำเข้าและใช้ประกอบการตัดสินใจในการแก้ปัญหาด้านสาธารณสุขและอนามัยสิ่งแวดล้อมในระดับพื้นที่ 2. การบริหารการจัดประชุมฝ่ายเลขานุการคสจ.และคสก.ต้องมีการเตรียมความพร้อมในการจัดประชุมเพื่อให้การประชุมมีประสิทธิภาพและบรรลุวัตถุประสงค์เช่นการเตรียมข้อมูลนำเข้าครบถ้วนชัดเจนตรงประเด็นสร้างความเข้าใจแก่ประธานและที่ประชุมให้เห็นความสำคัญและกระตุ้นให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมีส่วนร่วมในการดำเนินงานเป็นต้น 3. การกำกับติดตามการดำเนินงานตามมติต้องมีกลไกหรือแนวทางในการกำกับติดตามการดำเนินงานในพื้นที่และการรายงานผลต่อคณะกรรมการสาธารณสุข 4. การประเมินผลการดำเนินงานของคสจ.และคสก.เพื่อปรับปรุงการปฏิบัติงานตามอำนาจหน้าที่ให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนอกจากนี้ยังพบว่ายังต้องใช้เทคนิคพิเศษซึ่งขึ้นอยู่กับบริบทของแต่ละพื้นที่ด้วยโดยแก่นสำคัญของการขับเคลื่อนงานให้ประสบผลสำเร็จอยู่ที่ผู้ช่วยเลขานุการซึ่งต้องมีการปรับเปลี่ยนวิธีคิดวิธีการทำงานเช่น 1. ต้องเป็นผู้มีความคิดเชิงบวกคิดเชิงระบบ 2. มองปัญหาให้เป็นโอกาสและความท้าทาย 3. ต้องเป็นผู้มีทักษะในการบริหารเจ้านาย Boss Management 4. เปลี่ยนวิธีการทำงานจากผู้ทำเป็นผู้นำ 5. ใช้เทคนิคทำน้อยได้มาก 6. แสวงหาจุดร่วมสงวนจุดต่างทั้งนี้ท่านสามารถศึกษาเทคนิคและแลกเปลี่ยนเรียนรู้วิธีการดำเนินงานของคสจ.และคสก.เช่นคู่มือแนวทางการปฏิบัติงานกฎหมายที่เกี่ยวข้องหรือเอกสารต่างๆได้ที่ช่องทางเว็บไซต์ศูนย์บริหารกฎหมายสาธารณสุข laws.anamai.moph.go.th หรือ LINE กรุ๊ปคสจ.ดังนั้น
หากเปรียบการดำเนินงานด้านอนามัยสิ่งแวดล้อมตามพระราชบัญญัติการสาธารณสุข พ.ศ. 2535 เป็นเสมือนเครื่องจักรคณะกรรมการสาธารณสุขจังหวัดหรือคสก.ก็เปรียบเสมือนฟันเฟืองสำคัญที่ต้องขับเคลื่อนการดำเนินงานร่วมกับหน่วยงานอื่นๆเพื่อให้เครื่องจักรทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพเพื่อให้บรรลุจุดมุ่งหมายคือประชาชนสามารถดำรงชีวิตในสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการมีสุขภาพดี